สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูเล็กจะพาเด็กๆมาพูดคำคล้องจองกันนะคะครูเล็กเชื่อว่าบางคนอาจจะพูดได้แล้วนะคะแล้วมาทำท่ากับคุณครูด้วยนะคะพร้อมยังพร้อมแล้วนะคะฝนตกพรำๆนะคะลูกนะบางคนร้องได้ทำท่าได้ด้วยนะคะพร้อมแล้ว1 2 3ฝนตกพรำๆแม่ดำกลางร่มแกเดินก้มอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออกไปบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ทีได้ไหมคะได้นะอีกครั้งหนึ่งค่ะลูกฝนตกพรำแม่ดำกลางร่มแกเดินก้มอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออกไปบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงหุบร่มช่วยที่เยี่ยมมากค่ะเรามาอีก1 รอบนะเพราะว่าบางคนอาจจะจำยังไม่ค่อยได้เนาะอีกครั้งหนึ่ง1 2 3ฝนตกพรำแม่ดำกลางร่มแกเดินก้มอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออกไปบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที่เยี่ยมมากค่ะดังนั้นคำคล้องจองวันนี้ครูเล็กฝากให้เด็กๆไปฝึกด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ของคุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วคุณครูจะกลับมาเจอเด็กดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ครูเล็กลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย